เป็นแฟนกันแล้วเก๋ไก๋นางเอกสาวกับหนุ่มสายฝอทะเลหวานมากค่ะเป็นคู่ที่แฟนคลับต่างจับตามองสำหรับนักแสดงสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋นัทธิชากับเพื่อนชายคนสนิทอาบีหนุ่มฝรั่งรูปหล่อที่มีโมเมนต์หวานออกมาไม่หยุดจนแฟนๆจิ้นกันสนั่นและเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นเป็นคู่จริงกันเพียบค่ะอย่างล่าสุด20 พฤศจิกายนนี้เก๋ไก๋สไลเดอร์ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านใน IG ค่ะเป็นการไปเที่ยวทะเลลงใน IG ส่วนตัวพร้อมภาพคู่กับอาบีแต่ละช็อตนั้นแอบหวานไม่เบาค่ะจนอดสงสัยไม่ได้ว่าหรือจะเลื่อนสถานะจากเพื่อนสนิทไปเป็นแฟนกันแล้วหรือไม่ค่ะ